สวัสดีครับอาจารย์ A PMI Academy Pro นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของอาจารย์ A Channel นะครับก็วันนี้ก็จะพูดถึงนะครับ Engage Stakeholder การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับซึ่งเป็นตัวโดเมนที่2นะครับของ Process เป็นทัสที่4ซึ่งเวลาในการบริหารโครงการการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ส่งผลต่อความสำเร็จของโครงการวันนี้เราจะมาอธิบายถึงขั้นตอนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับพร้อมยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นอันแรกนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ analyze stakeholder นะครับก็คือการวิเคราะห์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับเราก็อาจจะใช้เครื่องมือเขาเรียกว่า power interest grid นะครับ influence grid หรือ impact นะครับก็คือการพอดกราฟเป็น4 quadrant นะครับก็ซึ่งจะเป็นหัวข้อหนึ่งที่ใช้ในการสอบ PMP เหมือนกันนะครับซึ่งหัวข้อย่อยของการวิเคราะห์ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับสิ่งแรกนะครับเราก็จะต้องมีการกำหนดผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้องกับโครงการนะครับมีใครบ้างมี project sponsor คือผู้สนับสนุนทางการเงินนะครับอาจจะเป็น client ลูกค้าเป็น employee พนักงานหรือแม้กระทั่งเป็นชุมชน community ต่างๆนะที่ส่งผลกับกิจการของโปรเจกต์หรือแม้กระทั่งหน่วยงานภาครัฐก็ถือว่าเป็นการกำหนดผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเขาเรียกว่า identify stakeholder นั่นเองอันที่2นะครับเราก็อาจจะต้องใช้เครื่องมือวิเคราะห์นะครับอาจจะใช้เครื่องมือ power grid interest grid ที่อธิบายไปข้างต้นเพื่อที่จะได้วิเคราะห์ว่า stakeholder ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องว่าวิเคราะห์ว่าเขามีผลกระทบต่อโครงการเราขนาดไหนเพื่อประเมินความสำคัญของเขาแล้วก็อิทธิพลของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ละคนนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีอิทธิพลไม่เหมือนกันในโครงการเราตัวอย่างจริงนะครับบางทีเรามีโครงการก่อสร้างสะพานใหม่อาจในชุมชนแห่งหนึ่งผู้จัดการโครงการได้ใช้เขาเรียก power interest grid เนี่ยเพื่อ identify หรือระบุผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่สำคัญเช่นผู้อยู่อาศัยในชุมชนเนี่ยถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องเพราะเราจะสร้างสะพานเพราะไปส่งผลกระทบกับเขาหรือแม้กระทั่งอบต.หน่วยงานท้องถิ่นเราก็ต้องไปขออนุญาตและก็ผู้รับเหมาที่เรากำลังจะจัดซื้อจัดจ้างให้เขาไปทำสะพานนั่นเองถัดไปนะครับก็คือเราก็จะต้องมีการ categorize stakeholder นะครับก็คือการจัดประเภทของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในขั้นตอนแรกเหมือน identify stakeholder เรารู้แล้วว่ามีใครบ้างต่อไปก็คือเราจะได้เอาพวก stakeholder ต่างๆหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็คือแบ่งผู้มีส่วนได้ส่วนเสียออกเป็นกลุ่มตาม influence อิทธิพลและความสนใจ interest นั่นเองเช่นกลุ่มที่มี influence สูงและก็สนใจสูงเราจะต้องจัดการยังไงกลุ่มที่มีอิทธิพลต่ำและมีความสนใจสูงหรือ interest สูงเนี่ยยังไงเนี่ยเป็นการแบ่ง category ออกมานะครับพอเราได้ category มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการวางแผนการมีส่วนร่วมนะ engage stakeholder คือการกำหนดว่าเราจะสื่อสารยังไงและการมีส่วนร่วมกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ละกลุ่มจะไม่เหมือนกันเห็นไหมเราต้องมีการจัด category นะฮะตัวอย่างเช่นนะครับในโครงการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับสำหรับบริษัทหนึ่งเนี่ยผู้จัดการโครงการก็อาจจะต้องจัดประเภทผู้มีส่วนได้ส่วนเสียออกเป็นกลุ่มๆต่างๆนะครับเช่นกลุ่มผู้ที่ใช้งานปลายทางที่มีความสนใจสูงเขาเรียก end user ถูกไหมครับกลุ่ม executive หรือผู้บริหารที่มี influence สูงในการสปอนเซอร์เราในการ support เราและก็ได้วางแผนการสื่อสารที่เหมาะสมกับแต่ละกลุ่มเห็นไหมครับมันจะไม่เหมือนกันการสื่อสารอันที่3เราก็ต้อง engage stakeholder by category นะครับก็คือการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียตามประเภทที่เราได้จัดแคตตาล็อกไว้จากขั้นตอนข้างต้นโดยที่จะต้องมีหัวข้อย่อยในการทำในหัวข้อนี้ก็คือว่าเราก็จะต้องมีการสื่อสารแล้วก็มีการประสานงานนะครับอาจจะใช้ช่องทางการสื่อสารที่เหมาะสมกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ละกลุ่มเช่นอาจจะต้องใช้การประชุมใช้อีเมลแล้วก็การสัมมนาออนไลน์เห็นไหมมันจะมีการสื่อสารในแต่ละเพศไม่เหมือนกันนะครับลำดับถัดไปก็คือเราก็ต้องพอเราสื่อสารเราก็ต้องให้ข้อมูลและการรับฟังข้อเสนอแนะฟีดแบ็กนะครับจากการสื่อสารนั้นเพราะว่าการที่เราให้ข้อมูลที่จำเป็นแก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแสดงความคิดเห็นเนี่ยเราก็จะได้ฟีดแบ็กที่ดีตัวอย่างจริงนะครับก็คือโครงการแอปพลิเคชันมือถือนะครับผู้จัดการโครงการเนี่ยได้จัดการประชุมกับend user นะครับผู้ใช้งานปลายทางเนี่ยเพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะเพื่อที่จะให้แอปพลิเคชันเนี่ยตอบสนองความต้องการของ end user ได้อย่างดีที่สุดเห็นไหมครับส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการ develop execute and validate a strategy for stakeholder engagement นะครับมันก็คือการพัฒนาและการตรวจสอบว่าไอ้กลยุทธ์ที่เราคิดไว้ของการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเป็นยังไงบ้างในขั้นตอนนี้มันก็ต้องมีการพัฒนากลยุทธ์เพราะเรารู้ว่ามี stakeholder คนไหนบ้างเราจัด
แคตตากรีเป็นยังไงบ้างเราก็รู้แล้วแบ่งกลุ่มเราจะสื่อสารยังไงดังนั้นกลยุทธ์ที่เราใช้เนี่ยในการพัฒนากลยุทธ์เนี่ยเราต้องกำหนดกลยุทธ์ว่าการมีส่วนร่วมที่เหมาะสมกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ละกลุ่มเป็นยังไงบ้างแล้วก็ดำเนินการและตรวจสอบนะครับว่าไอ้กลยุทธ์ที่เราจะตรวจสอบว่ามีประสิทธิภาพของการมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะครับสุดท้ายก็คือเราต้องปรับปรุงกลยุทธ์การมีส่วนร่วมตามที่ผลตรวจสอบและข้อเสนอแนะจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียยกตัวอย่างเช่นนะครับในโครงการปรับปรุงระบบ IT ของโรงพยาบาลผู้จัดการโครงการก็ได้พัฒนากลยุทธ์การมีส่วนร่วมที่เน้นการสื่อสารอย่างต่อเนื่องนะครับกับเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์และผู้บริหารโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ได้ตรวจสอบและการปรับปรุงกลยุทธ์ตามข้อเสนอแนะที่ได้รับมาเห็นไหมฮะมีการฟีดแบ็กกันเกิดขึ้นสุดท้ายเนี่ยนะทัสตัวนี้นะทัส4เนี่ยก็คือการ engage stakeholder นะครับก็คือการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญไม่สามารถมองข้ามได้เลยในการบริหารโครงการการวิเคราะห์การจัดประเภทการมีส่วนร่วมตามประเภทเห็นไหม category และการ develop กลยุทธ์คือการพัฒนากลยุทธ์การมีส่วนร่วมว่าดีหรือไม่ดีแล้วค่อยมาปรับปรุงนะครับแล้วก็แก้ไขใหม่จะช่วยให้โครงการดำเนินไปได้อย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จสุดท้ายนี้นะครับช่องอาจารย์ A Channel นะครับก็ต้องขอบคุณที่รับชมแล้วก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการบริหารโครงการในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ